โอ้โหโอ้โหโอ้ยเก่งยังเลยไม่กลัวทรายแล้วอะกลัวกลัวทรายนิดหน่อยเหรอคะโอ้โหเก่งแล้วเก่งแล้วเล่นแค่ตื้นๆนี่มันก่อทรายเล่นนู่นไปเล่นตรงนู้นดีกว่าอ่ะแม่ลูกดูแล้ววิออกด้วยอ่ะโอ้โหเสร็จแล้วหลังต้องซ่อมแซมหลังคาหน่อยนะเปล่าน้ำยังไม่เต็มเลยน้ำยังไม่เต็มอ่ะเบาเบาเบาเอ๊ะน้ำจะเต็มบ่อมิลินช่วยกันเร็วสร้างบ้านนะมิลินรู้เปล่าสร้างบ้านนะวันนี้หนูทำอะไรคะก่อทราย อ๋อมาก่อทรายเหรอคะสร้างบ้านเหรอไหนอ่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะให้แม่ช่วยไหมให้แม่ช่วยไหมต้องมันเป็นเม็ดไม้ให้แม่ช่วยเหรอมิลลี่จะลงน้ำแล้วว้าอุ้ยกลัวไหมเนี่ยกลัวไหมอ่ะไม่กลัวแล้วว้านั่งแล้วลินนั่งแล้วนั่งเลยนั่งกับพ่อนั่งบนตักขึ้นมาน้ำไม่ใส่เลยน้ำขุ่นลินนั่งเองอุ้ยลินนั่งเองลินขึ้นมาขึ้นแรงซัดลินขึ้นมาขึ้นใหญ่มาอีกแล้วไม่ลินมาอีกแล้วแล้วขึ้นกระโดดวิ่งลองครับมิลินกระโดดแล้วกระโดดมาอีกแล้วกระโดดมิลินกระโดดนั่งจับนะนี่เราไปสร้างบ้านกันดีกว่าไหมขอยังไปสร้างบ้านดีกว่าปะไปค่ะเดินไปสร้างบ้านค่ะไปเรียกอะไรนะเพราะว่าไปนี้นะอุ้ยแม่กับลูกช่วยกันสร้างบ้านกันใหญ่เลยครับดูสิบ้านใครจะเสร็จก่อนดูสิอันนี้สถาปนิกหรือสถาปนิกเนี่ยมันเป็นน้ำเยอะอ่ะโอ้บอกอันนี้ต้องไปเรียนใหม่นะผสมปูนไม่ได้เนี่ยผสมปูนน้ำเปียกเนี่ยเป็นน้ำเยอะนี่ดูน้ำนี่นะเร็ววิลลี่กำลังมาเอาน้ำเร็วเอาน้ำไปใส่บ่อเร็วเอาน้ำไปใส่บ่อเดี๋ยวยังไม่เต็มลูกใส่ให้เต็มเต็มเปล่าพ่อใส่ให้พ่อใส่ให้นี่เหนื่อยเยอะเองมาเร็วน้ำแห้งแล้วเร็ววิลลี่น้ำแห้งแล้วบ่อนี้น้ำจะเต็มบ่อแล้วพอแล้วลู
ลูก น้ำเต็มบ่อแล้ว มิลิน ไปอีก เร็วพอแล้วนะรอบสุดท้ายนะ โอ้ย นี่ อุ้ยอุ้ยเต็มแล้ว อุ้ยบ้านพังเลย ยืนกับแพงพังเลย บ้านพังกำแพงบ้านพัง นี่พ่อทำให้ดูนี่ลบ กำแพงบ้านพังเลยอ่ะ มิลิน อ้าวทำอะไรอ่ะพ่อปล่อยน้ำไปไหนอ่ะ อ้าวลินช่วยแล้ว มิลินช่วยแล้ว อ้าวนั่นไง กำแพงบ้านไม่เหลือแล้ว เอาน้ำไม่มาก ำแพงบ้านไม่เหลือแล้วพังหมดแล้ว เรียนน้ำไม่มาไม่ดีอ่ะ เนี่ยโอ้ยวิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว เร็ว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 เอาวิ่งเลยวิ่งเลยไปไหนไปไหนไปไหนทางนี้ทางนี้อ้าวอันนี้มิลินทำอะไรอ่ะ พอแล้วนี่พอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว ฮะโอ้ย ใส่เร็ว จับน้ำมาตรงนู้น ๆนั่นไงใจพ่อแล้วอ้าวเจ๊ ไหลไปดูแล้วโอเคดังลง พ่อพามิลินเขียนอะไรนะ มาว่ามิลินจะเขียนเอง อ่านว่าอะไรอ่ะมิลินพ่อเขียนว่าอะไรอ่ะ มิลินสตอรี่ กดเด็กถึงมีเล่นด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย